ว่าเวลาเราไปดูภาพยนตร์เนี่ยเราก็ตื่นตาตื่นใจกับมันนะจริงๆโดยพื้นฐานหรือว่าสิ่งที่เราเห็นในภาพยนตร์สร้างมาจากความเป็นจริงทั้งหมดอย่างเช่นวัวโพในเรื่อง Interstellar อย่างเงี้ยเขาเรียกทีมผู้สร้างเนี่ยเขาก็เชิญนักวิจัยระดับแนวหน้าของโลกไปเป็นที่ปรึกษาจริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมันคือสร้างจากพื้นฐานความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่มีเหตุและผลยอมรับว่าการศึกษางานลักษณะอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ให้ประโยชน์ทางด้านความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีแต่มันก็คือหนึ่งให้แรงบันดาลใจกับเยาวชนของเราเองนะครับว่าเฮ้ยจริงๆมันน่าสนใจไม่ใช่เป็นแค่อ่านในหนังสือแล้วโอเคมันสวยงามจริงๆความสวยงามมันเป็น consequence จากสิ่งที่เราเห็นมากกว่านะครับมันก็คือถามว่าให้อะไรกับความก้าวหน้าของประเทศไทยก็ผมมองว่าคือแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนว่าเฮ้ยจริงๆการวิจัยมันทำแบบนี้ได้แล้วก็ถามว่าโดยที่ยังไม่ต้องคำนึงถึงประโยชน์ณอันใกล้ครับก็คือสร้างองค์ความรู้ไปแล้วก็รอวันที่ใครก็ได้ในอนาคตเนี่ยจะเอามันเพื่อไปตรวจสอบแล้วก็พิสูจน์ว่ามันถูกหรือผิดอะไรอย่างเงี้ยไอเดียจริงๆมันก็สมัยนั้นก็เข้าใจว่ายุคแรกเริ่มก็ไม่มีใครเรียกรูหนอนหรือ wormhole นะครับเฟรมนะครับเขาก็ศึกษาระบบหนึ่งซึ่งในสมัยนั้นอย่างที่บอกก็ไม่เรียกรูหนอนหรือไม่เรียกอะไรก็ตามแต่เขาก็ศึกษาแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้แค่ความเป็นไปได้ซึ่งสมัยนั้นแรกๆเขาก็จะรู้จักหลุมดำซะมากกว่ารูหนอนนักฟิสิกส์ก็คิดว่าจริงๆมันอาจจะมีช่องทางอะไรบางอย่างในการเดินทางไปในหลุมดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นไอเดียแรกที่นักฟิสิกส์เคยได้ยินในสมัยนั้นหลังจากนั้นก็เป็น10 ปีอยู่นะครับไอน์สไตน์กับนาธานโรเซนนะครับก็ศึกษาตัวมาการวอร์มโฮลเหมือนกันแต่ว่าไม่สมัยนั้นเขาไม่เรียกเขาก็ไม่รู้จักวอร์มโฮลด้วยซ้ำครับมันอาจจะเป็นลักษณะของเป็นท่ออะไรเงี้ยในการว่าอาจจะเดินทางระหว่างวอร์มโฮลหรือหลุมดำอะไรเงี้ยครับมันก็ยังเป็นคำที่เราถ้าเราค้นถึงประวัติมันก็มีความที่ปฏิปต่อยากอยู่ว่าไอ้รูหนอนนี่มันเรียกตอนไหนกันแน่นะครับแต่สมัยที่ไอน์สไตน์กับเพื่อนที่โรเซนเนี่ยเขาก็ยังไม่เรียกรูหนอนนะครับก็ศึกษาเรื่องหลุมดำแล้วก็ทางที่จะเป็นไปได้ในการเป็นท่ออะไรอย่างที่ว่าในการเดินทางของหลุมดำนะครับมันเป็นทฤษฎีที่มันไม่เชิงที่จะคล้ายกันแต่เขาเรียกว่าฟิสิกส์ของมันจะต่างกันอยู่นะครับเพราะว่าไอตัวรูหนอนเนี่ยเราสามารถพูดง่ายๆว่าจะใช้เป็นปล่องที่จะเดินทางข้ามแต่เราจะทำอย่างนี้กับหลุมดำไม่ได้ครับเพราะว่าในหลุมดำสมมุติว่าเราโดนดูดเข้าไปแล้วเนี่ยแม้แต่แสงมันก็ไม่สามารถออกมาได้แต่ก็มีนักฟิสิกส์เป็นสตีเฟนฮอว์กิงที่เพิ่งเสียชีวิตไปครับเขาก็เสนอว่าจริงๆแล้วสารที่มันเข้าไปในหลุมดำมันก็เขาเรียกโดนเรดิเอทออกมาคล้ายๆรังสีที่โดนแผ่ออกมาอะไรอย่างนี้ครับแต่เขายังไม่พบตัวนั้นครับแต่ปัจจุบันก็เป็นประเด็นที่นักฟิสิกส์ไม่น้อยเหมือนกันให้ความสำคัญกิฟทอนแล้วก็เพื่อนนะครับที่อยู่ที่สถาบัน Caltech นะครับ California Institute of Technology สมัยนี้เขาก็รู้จักกันดีเป็นคนที่ได้โนเบลไพรส์ทางฟิสิกส์ซึ่งไม่กี่ปีหลังจากนี้ในเรื่องของการตรวจวัดคลื่นความโน้มถ่วงที่เกิดจากหลุมดำนะครับเมื่อปี 1988 30-40 ปีที่แล้วซึ่งเป็นทีมหนึ่งที่เราก็เห็นว่าเป็นเปเปอร์ที่ได้รับการตีพิมพ์อย่างจริงๆจังๆนะครับที่เขาเสนอไอเดียว่ามันเป็นไปได้ที่ว่าเราจะเดินทางเขาเรียกว่า faster than light time traveler อะไรเงี้ยครับหรือว่า time machine นั่นคือเป็นผลงานแรกที่ได้รับการตีพิมพ์แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยผ่านมาเนี่ยได้รับการอ้างถึงเนี่ยประมาณ 2,000 ครั้งแล้วประมาณนั้นซึ่งเป็นงานแรกที่นักฟิสิกส์เองรับรู้ว่านี่มันเป็นไอเดียแรกในการเรื่องของเวิร์มโฮลหรือรูหนอนครับกิฟทอนแล้วก็ผู้ร่วมวิจัยผมว่านับพันคนที่ร่วมกันสร้างอุปกรณ์ที่วัดคลื่นความโน้มถ่วงได้นั่นคือเป็นอันแรกที่เป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ทางฟิสิกส์อันหนึ่งแน่นอนที่ผมก็พยายามที่จะเชื่อมโยงไปว่าณปัจจุบันนี้แม้แต่ว่าผลงานเรื่องของเวิร์มโฮลต่างๆที่มันออกมาเนี่ยครับผมว่าเปเปอร์ตีพิมพ์เป็นร้อยแล้วครับแต่ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็ยังไม่เจอว่ามีเวิร์มโฮลอยู่จริงไหมเราก็อยากเห็นว่ามันมีอยู่จริงไหมทางฟิสิกส์หรือทางคณิตศาสตร์เนี่ยตอนนี้คือมันเขาเรียกว่า unknown property ครับคุณสมบัติของเวิร์มโฮลเราก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่ามันคืออะไรจริงๆเพราะคือเป็นอันนึงที่เป็นปัญหาปลายเปิดที่สำคัญอันนึงทางฟิสิกส์ครับว่ามันจะเป็นเวิร์มโฮลแบบไหน
แน่นอนว่าเมื่อหลาย10 ปีที่แล้วเขาก็เสนอว่ามันเป็นไปได้ที่จะเดินทางข้ามเวลาข้ามจักรวาลเดียวกันหรือคนละจักรวาลแต่ปัจจุบันนี้อย่างที่บอกเรายังไม่เจอเวิร์มโฮลครับเพราะถามว่าแรงบันดาลใจก็คืออยากจะนำเสนอทฤษฎีต้นแบบที่สามารถเขาเรียกพิสูจน์ได้จริงว่าอันนี้แหละมันจะเป็นเวิร์มโฮลแบบไหนทีนี้ประเด็นก็คือว่าเมื่อเราสนใจที่จะทำอะไรก็ตามในทางจักรวาลวิทยาก็ดีหรือที่เกี่ยวข้องก็ดีเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะเริ่มก็คือเริ่มศึกษาสมการไอน์สไตน์หรือผมให้เครดิตเป็นไอน์สไตน์ฮิลเบิร์ตแล้วกันครับเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยอาจจะเป็นคู่แข่งกันด้วยทางตรงหรือทางอ้อมก็ไม่รู้ครับว่าไอน์สไตน์กับฮิลเบิร์ตนี่เขาแข่งกันในการทฤษฎีไอตัวนี้ขึ้นมาที่เราเรียกว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปนะครับแต่สุดท้ายเขาให้เครดิตก็คือโอเคไอน์สไตน์อาจจะเป็นคนคิดก่อนแต่ว่าอย่างที่เรารู้ว่าไอทฤษฎีต้นแบบที่เราพยายามพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยจุดเริ่มต้นคือเราต้องศึกษาทฤษฎีของไอน์สไตน์ก่อนเกือบทุกอย่างทางจักรวาลวิทยาครับก็คือหัวใจสำคัญคือทฤษฎีของไอน์สไตน์แน่นอนว่าทฤษฎีของไอน์สไตน์มันแยกไม่ออกระหว่างการกับอวกาศคืออวกาศใน3มิติแล้วก็เวลาอีกหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทฤษฎีของเขาถ้าเอาเข้าจริงมันเป็นทฤษฎีที่นอนลิเนียร์มากๆคือมันพูดง่ายๆคือซับซ้อนแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้แบบง่ายๆอย่างเงี้ยครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เราก็พอจะรู้ว่าเราจะใส่เงื่อนไขอะไรลงไปเพื่อทำให้เราสามารถที่จะหาโซลูชันได้และนั่นก็คือเป็นจุดที่2ที่เราจะต้องศึกษาครับแล้วก็อีกหลายๆอย่างก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื่องจากว่าสิ่งที่ผมกำลังศึกษาหรือว่าเรียนรู้มาก็คือมันไม่ได้มีการทดลองทางในห้องทดลองเราไม่มีครับและแน่นอนเมื่อเราย้อนกลับไปเป็น100 ปีข้างหน้าซึ่งมันก็ยังไม่มีเรื่องการทดลองอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้ความคิดหรือว่าจินตนาการของเราโดยหลักการทางคณิตศาสตร์หรือทางวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยครับเราต้องอาศัยตรงนั้นมาในการคิดปรับปรุงของที่มันมีอยู่แล้วให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยครับเพราะก็นั่นคือเป็นถามว่าจุดเริ่มต้นสำคัญก็คือสมการไอน์สไตน์แล้วเราก็พยายามที่จะเรียนรู้องค์ความรู้ต่างๆที่มันมีอยู่เดิมเพื่อที่การพัฒนาให้มันดีขึ้นถามว่าประโยชน์อันนึงก็คือการสร้างองค์ความรู้ใหม่ก็คือแน่นอนว่ายุคแรกที่คิปทอนแล้วก็เพื่อนๆคิดเนี่ยมันก็เป็นไอเดียสมัยโน้นว่าโอเคเวิร์มโฮลมันหน้าตาเป็นยังไงแต่ปัจจุบันนี้เมื่อผ่านมา 30-40 ปีเนี่ยมันมีแนวคิดใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมากครับเกี่ยวโดยเฉพาะเรื่องเวิร์มโฮลนะครับก็เพราะฉะนั้นก็มันก็ยังเป็นปัญหาปลายเปิดอยู่ในการวิจัยเรื่องเวิร์มโฮลนะครับเพราะนับจากนี้หรืออนาคตอันใกล้อันไกลเนี่ยก็จะมีองค์ความรู้ใหม่ที่เกิดขึ้นกับเรื่องเวิร์มโฮลตามมาเยอะนะครับนั่นคือสิ่งที่เราได้นะครับแล้วก็ผู้ร่วมงานของเราตอนนี้ในส่วนของผมเองก็จะมีผู้ร่วมงานที่เป็นชาวต่างชาติเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่เราพูดคุยกันเป็นประจำก็คือว่าโอเคสมการไอน์สไตน์แม้มันจะมีเขาเรียกว่าทรงพลังก็จริงแต่ว่าอย่างน้อยก็มีหลายอย่างที่ณปัจจุบันเนี่ยมันยังตอบไม่ได้มันหาคำตอบไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือพยายามที่จะปรับปรุงทฤษฎีของไอน์สไตน์ครับนั่นคือองค์ความรู้ใหม่ที่เราได้และปัจจุบันนี้ก็เป็นเราอาจจะเรียกชื่อว่าเป็นทฤษฎี Beyond ไอน์สไตน์อย่างเงี้ยครับว่าองค์ความรู้ที่เกิดใหม่มาปัจจุบันนี้มันก็คือได้รับจากการพัฒนาทฤษฎีของไอน์สไตน์ทั้งสิ้นซึ่งเป็นองค์ความรู้ใหม่อย่างเช่นเวิร์มโฮลในผลงานวิจัยของทีมเนี่ยครับแม้เราเริ่มต้นจากทฤษฎีของไอน์สไตน์ก็จริงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เราคิดว่ามันสามารถสร้างเป็นโครงสร้างของเวิร์มโฮลได้เนี่ยมันอาศัยเขาเรียกว่าสารแปลกก็ได้เขาเรียก exotic matter ครับซึ่งในไอน์สไตน์เองไม่ได้พูดถึงสิ่งนี้เพราะนั้นก็คือเป็นสิ่งใหม่ที่เรานำเสนอการสร้างเวิร์มโฮลในแบบจำลองของเราเนี่ยเราต้องใช้คำว่า exotic matter ซึ่ง exotic matter ก็แล้วแต่นักฟิสิกส์จะหยิบตัวไหนมาครับของเราก็คือเราใช้คาซิเมียร์ที่มันสามารถพิสูจได้ในห้องปฏิบัติการว่ามันมีอยู่จริงในธรรมชาติอย่างเงี้ยครับการที่จะเขาเรียกตรวจวัดคลื่นความโน้มถ่วงเองแล้วก็พิสูจน์การมีอยู่ของเวิร์มโฮลจริงๆได้เนี่ยก็ต้องใช้เขาเรียกวิวัฒนาการของเทคโนโลยีองค์ความรู้เป็น100 ปีเราก็มันก็เป็นความรู้ปกติแต่สิ่งที่เราได้ก็คือเขาเรียก consequence จากนั้นคือเทคโนโลยีต่างๆนะเมื่อ100 ปีมันไม่มีนะครับแต่ผ่านมาเนี่ยถามว่าเราจะพัฒนาอุปกรณ์ของเรายังไงให้ขึ้นตรวจวัดความโน้มถ่วงได้เนี่ยวิศวะก็ต้องพัฒนาไปมากอะไรเงี้ยครับความรู้ทางฟิสิกส์มันก็ต้องเจ๋งอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคือองค์ความรู้ใหม่ที่เราได้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เปเปอร์ใหม่อย่างเดียวแต่มันหมายถึงการปฏิวัติเทคโนโลยีของหน่วยงานหรือเขาเรียกว่ากลุ่มวิจัยนั้น
มันจะทำแบบเดิมไม่ได้อย่างเงี้ยครับเพราะว่าการตรวจวัดคลื่นความโน้มถ่วงมันไม่ใช่คลื่นปกติที่เราเห็นเพราะเทคโนโลยีต่างๆมันต้องทันกันเพราะแน่นอนถ้าอนาคตเนี่ยเราสามารถตรวจวัดรูหนอนได้เนี่ยเพราะเทคโนโลยีอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นใหม่นี่ก็จะเยอะมากนะครับเยอะมากตอนนี้เกี่ยวกับรูหนอนเราก็มีไปสัก10ได้มั้งครับก็จริงๆเพิ่งเริ่มทำเมื่อปี2020ก็4 ปีก็มีอันนึงที่เราที่ได้ทำกับนักวิจัยที่อยู่ต่างประเทศครับเปเปอร์นั้นก็ตอนนี้ถ้าใน Google Scholar ก็ไซส์เกิน100แล้วนะครับถือว่าเป็นที่เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นทฤษฎีต้นแบบแรกๆในการนำเสนอไอเดียในลักษณะอย่างนี้อะไรก็โดยส่วนตัวมองว่ามันคือความใหม่ของทฤษฎีมากกว่าที่เขาสนใจแล้วก็อย่างที่เราสังเกตก็คือมีสัก 2-3 เปเปอร์ที่มี citation เยอะอย่างเงี้ยครับเขาก็จะหยิบประเด็นบางประเด็นในเปเปอร์เราเพื่อจะไปทำต่อนั่นสิ่งที่เราพบยิ่งก็ขอขอบคุณนะครับสำนักงานวช.ที่สนับสนุนงบประมาณให้ผมได้ก็ทุนนักวิจัยรุ่นกลางครับก็ทำวิจัย3 ปีในตอนนั้นเพราะพูดง่ายๆว่าไอ้3 ปีนั้นเราก็ใส่โครงการที่เราจะทำวิจัยไว้หลายๆแขนงอันหนึ่งก็คือศึกษาเรื่องวอร์มโฮลครับเพราะฉะนั้นทุนวิจัยที่ได้หลักๆก็คือของจากวช.นะครับทุนวิจัยรุ่นกลางก็การพัฒนาอนาคตก็อย่างที่บอกว่ามันยังเป็นเขาเรียกว่าปัญหาปลายเปิดสำหรับวอร์มโฮลนะครับรวมทั้งจริงๆแล้วเราก็อยากจะเชื่อมโยงว่าจริงๆมันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอีกด้านหนึ่งของแบล็คโฮลหรือเปล่าหรือหลุมดำหรือเปล่าเราก็ยังไม่มีใครรู้นะครับตอนนี้ก็ยังเป็นถ้าสมมุติว่าปัญหาที่ทำอยู่งานวิจัยที่ทำอยู่ที่เกี่ยวกับวอร์มโฮลก็คือเขาเรียกว่าสร้างแบบจำลองต้นแบบใหม่ๆรวมถึงการศึกษาเขาเรียกว่าผลทางด้านดาราศาสตร์ฟิสิกส์ก็ได้ครับอย่างเช่นเราสามารถที่จะคิดว่าวอร์มโฮลที่มันอยู่เนี่ยมันประพฤติตัวเป็นเลนได้ไหมเลนคล้ายๆเลนแว่นตาของเราเนี่ยครับเวลาแสงมันเคลื่อนที่มามันจะโค้งยังไง geometry รอบวอร์มโฮลมันจะมีหน้าตาเป็นยังไงนี่ก็ยังเป็นปัญหาปลายเปิดที่ทุกวันนี้เขาก็ทำกันอยู่ครับก็เนื่องจากว่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือประเทศไทยยังเป็นศาสตร์ที่เยาวชนให้ความสนใจไม่มากนะครับเพราะว่าด้วยเนื้อหาที่มันยากแล้วก็ต้องพูดง่ายๆต้องสั่งสมสะพานบุญตัวเองมาสักพักนะครับการศึกษาคณิตศาสตร์ก็ดีหรือฟิสิกส์ขั้นสูงก็ดีเนี่ยมันทำให้นักศึกษาจำนวนหนึ่งหรือว่านักวิจัยจำนวนหนึ่งล้มเลิกไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเราสนใจจริงๆเนี่ยในประเทศไทยก็เราก็มีองค์ความรู้ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีกลุ่มวิจัยอยู่ซึ่งเป็นทีมวิจัยที่ทำด้วยกันเนี่ยก็ยังมีอยู่ครับก็อยากคือพูดง่ายๆคือขึ้นอยู่กับความสนใจฮะ เราอย่าเพิ่งคิดว่าจริงๆทำงานวิจัยนี้มันจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเราก็พบว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์ในรุ่นเราก็ได้นะครับเราอาจจะตายไปแล้วก็ได้แต่ว่าองค์ความรู้มันยังอยู่แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่า10-100 ปีหรือ1,000 ปีข้างหน้าเราอาจจะวัดมันได้จริงหรือว่าตรวจหาไอ้ตัวรูหนอนได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราสนใจจริงผมว่าไม่ศึกษาอะไรมันก็ไม่ได้เสียประโยชน์ไม่ได้เสียหายอะไรแล้วก็อยากเชิญชวนให้นักวิจัยรุ่นใหม่หันมาสนใจมากขึ้นครับเพราะมันจะได้เพิ่มพูดง่ายๆคือจำนวนนักวิจัยให้ประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อการแข่งขันก็ดีหรือเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับนักวิจัยทั่วโลกก็ดี